เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมก็คือเพื่อนผมนี่เองที่มีชื่อเดียวกับผมครับเป็นยังไงเพื่อนโหวันนี้ดูดีนะแต่มึงอะดูเมาแล้วนะไม่บ้าใครจะเมาเป็นบทเต็มตัวจริงๆแล้วก็มีตอนตัวเอง1 ตอนตอนนั้นรู้สึกนะเราฟังตอนนั้นรู้สึกเป็นก้อนหินมึงไม่อยากจะฮันนีมูนกับกูเหรอมึงมองตากูก่อนผมก็เลือกนะอยู่ดีๆอ่ะก็มีเสียงปุ๊บแบบรุนแรงมากผมว่าเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเลยมันบอกผมเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมก็เล่นมือถืออยู่ผมก็แบบมึงทำอะไรอ่ะ Cheers นะครับผมสวัสดีนะครับในช่องเมฆกิรกิจนะครับผมเราอยู่ในรายการเมฆขอเล่าครับเย้เมฆขอเล่าวันนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมก็คือเพื่อนผมนี่เองที่มีชื่อเดียวกับผมครับสวัสดีท็อปทัพกิรกิจครับเป็นยังไงเพื่อนโหวันนี้ดูดีนะแต่มึงอะดูเมาแล้วนะไม่บ้าใครจะเมาแต่ของแกมก่อนวันเนี้ยวันเนี้ยถ่ายมา3 เทปแล้วนี่คือเทปที่3เทปสุดท้ายแล้วก็คือเราจะไม่กักกันแล้วจะไม่ดื่มกักแล้วจะดื่มไม่หัวราน้ำไปเลยเราต้องสร้างตำนานชวนคนที่ไม่ดื่มมาออกรายการที่ดื่มไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยผมเลือกร้านวายเพราะคุณเลยเพราะว่าคุณเพราะมึงแล้วกันเอามาพูดไม่คุณแล้วเพราะมึงเพราะมึงบอกว่ามึงไม่ดื่มเลยแต่ถ้าเป็นไวน์พอดื่มได้ถ้าเป็นไวน์ดื่มได้กูก็เลยเลือกร้านนี้เลยเพราะมึงเลยขอบคุณมากครับได้เลยนะก่อนจะกินไวน์พิซซ่าอร่อยมากใช่พิซซ่านะครับจากร้านพรีเมียมครับพิซซ่าครับนี่พูดแล้วกินแต่ก็นะก็คนดีๆอย่างผมนะครับก็ไม่ค่อยได้ทานแอลกอฮอล์สักเท่าไหร่แต่ว่ากูเคยเห็นมึงตอนเมานะโอเคชนเลยจับแก้วไงครับไม่ค่อยได้ทานเลยแหมจับมาชนครับบอกนะโหแก้วบางมากชอบไม่เคยกินครับผมขอโทษด้วยมึงไม่ทันละค่ะมึงบอกว่าชอบเนี่ยไม่ทันแล้วค่ะไวน์นี้นะครับจะเป็นไวน์เป็น dry ไม่ชอบ dry แล้วจริงอ้าวไม่ชอบ dry นั้นเปลี่ยนดิเราเล่น dry ได้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แหมคุณใจเย็นตาคุณลูกวาวเลยนะคุณจะเปิดขวดใหม่ทุกอันไม่ได้มาเข้าเรื่องอันนี้คือจริงๆแล้วเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันมาประเด็นแรกเลยแล้วกันคือนอกจากชื่อจิรกิจเหมือนกันแล้วยังมีเรื่องนึงที่เหมือนกันก็คือเป็นฟรีแลนซ์ครั้งแรกเหมือนกันเอางี้ถามมึงหน่อยแล้วกันการเป็นฟรีแลนซ์ครั้งแรกของมึงรู้สึกยังไงจริงๆ500ก็น่าไปเที่ยวดีไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยคนเขาอยากรู้กันเรื่องนี้ใช่ไหมใช่มันนี่มองว่ารู้สึกว่าไม่ได้ต่างเยอะมากเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างดูแลตัวเองอยู่ระดับหนึ่งอยู่มากๆแล้วก็เรียกว่าออกมาก็เหมือนเป็นการเซตอัพตัวเองให้ชัดเจนขึ้นว่าเราเนี่ยอยากทำอะไรในอนาคตแล้วก็คิดว่าตัวเองสามารถยืนอยู่ตรงไหนได้บ้างในวงการแล้วก็ในอาชีพตรงนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกว่าแบบเครียดหรือไม่ได้รู้สึกแฮปปี้อะไรมากมายแค่รู้สึกเฉยๆแต่ก็รู้สึกถึงความสบายตัวมากขึ้นในเชิงของว่าอยากทำอะไรแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเช่นดื่มไวน์เป็นต้นไม่ใช่ครับหมายถึงกูเช่นเลี้ยงแมวเช่นแบบไปจอยสังสรรค์อะไรอย่างงี้สมัยก่อนมึงเลี้ยงแมวไม่ได้เหรอไม่แต่ก่อนไม่มีบ้านใช่เขาห้ามเนี่ยหรอแต่ก่อนไม่มีบ้านใช่ครับใช่เขาห้ามครับทุยกูไม่มีบ้านโอเคทำไมค่ายไม่ให้มีบ้านไม่มีตังค์โอเคถามความรู้สึกหน่อยหลังจากที่แบบได้รู้ว่ามันมีคนชื่อจิรกิจอีกคนบนโลกครั้งแรกที่ได้รู้เนี่ยเป็นยังไงคือจริงๆแล้วการที่จะมีคนชื่อเหมือนกันเป็นเรื่องปกติถูกไหมแต่แปลกมากไอ้ชื่อจิรกิจเนี่ยมันมีน้อยมากมันมีน้อยมากแบบน้อยจริงๆมึงเคยเจอคนชื่อจิรกิจกี่คนในชีวิต1 คนคือมึงกูก็เป็นแค่1 คนคือไม่เคยมีใครมีชื่อนี้แล้วทำไมต้องเป็นมันถูกไหมต้องเป็นมันวะแล้วพอเป็นมันกูก็แปลกดีซึ่งตอนนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่เจอคือเรื่องรูมาโลนด้วยเหมือนกันใช่แล้วก็รู้สึกมีคนชื่อเหมือนกันมันค่อนข้างหายากเราก็รู้สึกว่าการมีคนชื่อเหมือนก็รู้สึกดีเหมือนกันแล้วก็วันนั้นเป็นอะไรที่ตกใจเซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยที่ผ่านมาไม่เคยเจอใครชื่อเหมือนเลยดีนะก็เป็นเรื่องที่ดีก็เป็นเรื่องที่คลิกกันที่ดีตอนนั้นครับผมเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วใช่ผมกลับจากอเมริกาตอน18ใช่ไหมตอนนั้น19ก็ขึ้นปี 1แล้วก็เกือบ20 19 20ไปแล้วแล้วก็ได้เจอมันตะลุมมาโลนใช่
ก็คือ 10 years ago ถูกต้อง ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นศิลปินใน JMTV เอาพูดเรื่องชื่อเจรกิจแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งที่กูคิดว่ามึงน่าจะเจอเหมือนกูเว้ยคือแบบเวลาครูเรียกอะไรเงี้ยมันชอบเรียกผิดกีรศักดิ์เนี่ยมึงเคยโดนปะกูโดนโคตรบ่อย แต่ของกูไม่ เหรอ เพราะว่ากูค่อนข้างดังในโรงเรียนครูเลยรู้ว่าครูคือใคร วู้ดังยังไงดังในแง่ไหน ดังใน มีค ด้าน ลิปหลุดมีคลิปหลุด ไม่ใช่ อ๋อ แบบไม่ไปโรงเรียนเลยนะ คือเป็นเด็กไม่ดีกับสมัยก่อน ยังไง ไม่เรียกว่าไม่ดีในพฤติกรรมเป็นเด็กที่บ้านใกล้โรงเรียนมากจริงๆถ้าเดินจริงก็คือ5 นาทีถ้ามอเตอร์ไซค์คือ2 นาที แต่มาสายทุกวัน โอ้โห เป็นเรื่องปกติของร่างกาย ใช่เพราะบ้านใกล้เลยมาสายเขาเลยจำชื่อได้ แล้วก็เรียกว่าก็นั่นแหละทำกิจกรรมเยอะบวกกับอะไรต่างๆครูก็เลยจำชื่อได้ครับ งั้นเอางี้แล้วกันพูดหน่อยแล้วกันว่า ตอนที่เข้ามาในค่าย JMTV เนี่ยมีอะไรบ้างไหมที่เรารู้สึกว่าแบบเป็นจุดพีคมากๆเลยแบบครั้งแรกของชีวิตเลยเราแบบโอ้โหรู้สึกอย่างเงี้ยในการทำงานอะไรเงี้ย มันคือการเล่นซีรีส์จริงจังครั้งแรกเลย ก็คือเรื่องแรกก็คือรูมาโลนปะ มาเรื่องแรกคือเริ่มซิง โอ้ย เขาเป็นเวอร์ชันเลิฟซิง ใช่ ตอนนั้นมีใครบ้างวะเริ่มซิงมีไว้กับตันมีการสมายซิง กันทำไมใช่ มีกู ถ้าอยู่ในค่ายก็มีน้องเจนเย่ ฮะ ซีซั่น2ใครวะหมดละนี่ไอ้ไอมีนเลยในวงการออกัสก็เลิฟซิกคุณในวงการตอนเนี้ยเลิฟซิกเยอะมาก เลิฟซิกเยอะมากแต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ว่าเลิฟซิกมีนักแสดงประมาณเกือบแบบ60 กว่าคน โอ้ ในซีรีส์ถึงเรื่องนะ ฮะ เลยไม่ค่อยได้เล่นอะไรจริงจังขนาดนั้น แล้วก็มีโอกาสได้แคสเข้ามาในซีรีส์รูมาโลนก็ได้เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์แบบเป็นบทเต็มตัวจริงๆแล้วก็มีตอนตัวเอง1 ตอน ตอนนั้นรู้สึกนะเราฟัง ตอนนั้นรู้สึกเป็นก้อนหินผมจำได้เลยว่าครั้งแรกตอนนั้นยังจำภาพชัดเจนว่าอยู่ในห้องหนึ่งในตึกแฮปปี้คอนโดลาดพร้าว101 เราใช่ครับแฮปปี้คอนโด ผม ครับ จำได้เลย คือเข้าไปถ่ายในห้องนั้นน่ะแล้วก็เป็นฉากแรกซีนแรกครั้งแรกที่ถ่ายจริงๆคนเดียว ใช่ โอ้โหสงสารพี่เอ็กซ์เลย ใช่แล้ว แล้วบางห้องมันยังสร้างไม่เสร็จ ก้อนหินสุดๆเล่นคือเล่นแบบจำหมดไม่ได้สั่นงักคือหน้าแดงขึ้นหน้าคืออะไรก็ไม่รอดทุกอย่าง จำได้อยู่ ใช่แต่ก็เรียกว่าก็เป็นนั่นแหละพอเป็นครั้งแรกอะเนาะมันก็ไม่เรื่องปกติ คือมันก็ไม่มีใครที่แบบครั้งแรกแล้วเก่งไปหมดเลยทุกคนหรอก คือต้องบอกงี้ว่ายุคเราอ่ะมันเป็นยุคที่การแสดงอ่ะมันไม่ค่อยโดดเด่นพูดอย่างเงี้ยมันเป็นยุคที่เหมือนแบบตอนนั้นไอดอลเกาหลีกำลังมา ถูกแล้วบวกกับแบบเดอะสตาร์ถูกต้อง นั้นนะซึ่งยุคนั้นเป็นยุคที่มันจะมีคนแซวกันเยอะมากเลยนะซึ่งเหมือนประมาณว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นนักร้องในสมัยนั้นอ่ะสิ่งแรกที่ต้องเรียนไม่ใช่ร้องเพลงต้องไปเรียนเต้น ต้องมีเรียนเต้น ใช่สมัยนั้นนะคือคนที่อยากเป็นนักร้องอ่ะจะต้องไปเรียนเต้น เพราะว่าเพื่อไปเป็นไอดอลนู่นนี่นั่นใช่ เหรอ มีจริงพอช่วงเรามันจะเริ่มซีรีส์วายมา ใช่ ซีรีส์วัยรุ่นเริ่มมาใช่ไหมคือตอนนั้นมันไม่มีซีรีส์วัยรุ่นเลย มันเป็นเรื่องตอนนั้นมีอะไรมาซีรีส์ถ้าซีรีส์วัยรุ่นก็มี เลิฟตอนนั้นมีฮอร์โมน ใช่มีฮอร์โมน เสร็จมาเลิฟซิก ใช่ ฮอร์โมน2เลิฟซิก2ก็มีรูมาโลน ใช่ ฟังก่อนทุกคนฟังดูไทม์ไลน์นะแต่ผมจำปีชัวร์ไม่ได้ แต่ที่แน่ผมจำได้คือปี1อ่ะผมยังซื้อบ็อกเซตของฮอร์โมนอยู่เลยโอ๊ยตอนนั้นไม่ใช่ปี1ตอนนั้นกูก่อนเข้าปี1อีก จริงเหรอ ตอนปี1คือเล่นเริ่มซิกแล้ว เพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดคือการสมายกับซิงจะชอบพาผมไปเที่ยวผับ เอางี้แล้วกันอยากรู้ไหนพูดถึงเรื่องผับแล้วอะครั้งแรกที่ไปเที่ยวผับเนี่ยเป็นยังไงความรู้สึก รู้จักวิปปะ เคยได้ยิน รู้จักวิปใช่ไหมไม่เคยไปวิปสวนกรุงเทพจริงไหม มันจะเคยไปนะมันจะเคยไปที่อยู่ใต้สะพาน ใช่นั่นแหละ วิปโอเคยังไงเล่าให้ฟัง ยุคนั้นน่ะคือยุควิป แล้วก็เรียกว่าเด็กต่างจังหวัดอ่ะแล้วก็เหล้าเบียร์ไม่ค่อยกินนะมึง ยังไงต่อ เหมือนเป็นคนที่แบบกินเหล้ากินเบียร์ไม่ได้เพราะร่างกายไม่เอา แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บก็ไม่เกิน 2-3 แก้วก็จะเมาเล็กเทะลาน้ำเหมือนจะแก่แล้วใช่ไหมแต่ตอนนั้นน่ะคือน้องๆเที่ยวกันเก่งแล้วพากูไปเที่ยวปุ๊บหามกลับบ้าน กูไม่ได้หามเขานะเขาอะหามกูกลับบ้านการซิงเนี่ยไปถามได้เลยยิ่งกูปีกไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นเลยแล้วตอนนั้นก็คือจำได้เปล่าว่าแบบเมาแล้วทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยจำไม่ได้มันภาพตัดใช่ไหมภาพตัดนี่เป็นคนเมามี2อย่างคือหลับกับนิ่งแล้วก็อ้วก เราเคยเจอเขาเมาครั้งแรกเป็นยังไง เล่าได้เปล่าเล่าได้ อะไรวะ คืองี้ครับมันจะมีคอร์สหนึ่งเป็นคอร์สที่เราไปเรียนด้วยกัน
เป็นคอร์สให้ฉันเหมือนแบบผู้บริหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เรียนแล้วไปเที่ยวกัน2 คน ไม่ใช่2 คนเป็นคนเป็น หลาย ร้อย คนจริงๆก็หลายคนเลยแต่ว่าเขาคนจะคิดว่าเราไปฮันนีมูนกันจริงๆไม่ใช่ พักก่อน มึงไม่อยากจะฮันนีมูนกับกูเหรอมึงมองตากูก่อน ผมก็เลือกนะ ไอ้คนแบบนี้เนี่ยมัน คือต้องบอกงี้ เจอมันเมาจริงๆ ครั้งแรกเนี่ยตอนที่เรียนเนี่ยแหละเหมือนแบบพอมันเริ่มดื่มแล้วอ่ะต่างคนต่างแยกย้ายอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเห็นแบบจ่าๆเลยคือเพราะว่าผมมานอนห้องเดียวกันกับท็อปแท็บกลัวเขานอนห้องเดียวกับมึงรู้ใช่ไหมเนี่ย รู้ แล้วก็วันนั้นเหมือนแบบไปทริปพัทยาน่าใช่ทริปพัทยา พัทยา ทริปพัทยาแล้วก็เหมือนประมาณว่า นี่คือครั้งแรกเลยที่ไป ใช่แล้วเหมือนเขาจะมีปาร์ตี้กันเสร็จปุ๊บใช่ป่ะคนดีก็ไปก่อนเลยบอกมันเริ่มบอกเฮ้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะแม่เลยเดี๋ยวกูกลับห้องก่อนนะคนก็พาไปนอนเสร็จปุ๊บผมก็ปาร์ตี้ของผมไปเรื่อยๆสักพักมันหมดแล้วเขาปาร์ตี้เลิกกันแล้วเราก็กลับห้องไปปุ๊บกำลังจะนอนคือเอางี้มันแล้วตอนนั้นมันเป็นเตียงคู่คือมีเตียงท็อปแท็บกับเตียงผมแล้วผมก็มานอนเตียงผมอยู่ดีๆอ่ะก็มีเสียงปุ๊บแบบรุนแรงมากผมว่าเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเปิดไฟมาท็อปแท็บยืนแล้วหลับตายกัน มึงลองเล่นมันอย่างมึงไม่ได้เมาใช่ไหม อย่างเงี้ยเลย มันบอกผมเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ แล้วผมก็เล่นมือถืออยู่ผมก็แบบมึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเมฆ ท็อปแท็บ เดี๋ยวเนี่ยมึงเห็นกูจริงหรอ จริงกูเห็นมึงจริงๆกูเห็นอยู่จริง แล้วไง มึงยืนหลับตาด้วย ไหนยืนหลับตาไหมจริงเหรอแล้วก็คืออยู่อย่างนี้แบบทั้งคืนเลยเหรอไม่ทั้งคืนสัก5 วิอ่ะผมเฮ้ยท็อปแท็บมึงทำอะไรอ่ะท็อปแท็บไปแล้วก็เดินกับเตียงแล้วก็ผมนอนต่อ กูเก่งปะกูหลับตาดูกับเก่งด้วย จริงเหรอ จริง ละเมอหน้ากูเหมือนกันนะ จริงมึงละเมอโหดมากแต่ถ้าพูดตรงๆอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมกันที่เจอคนละเมอใส่ได้ข่าวว่ามึงอะไรไปเรียนที่อเมริกาก่อนที่จะมาถ่ายซีรีส์ในไทยถูกป่ะ ก็คือก่อนกลับมาไทยนั่นแหละ นั่นแหละอยากรู้ว่าครั้งแรกที่ไปเรียนอเมริการู้สึกไงเรียนที่เมืองไหนด้วยอ่ะ ก็คือไปสอบใช่ไหมตอนนั้นมันจะมีแบบโครงการที่ชื่อ AFS AFS American Field Service โอเค ใช่นั่นแหละแล้วก็มันจะมีสอบทุกจังหวัดของประเทศไทยตอนนั้นคือแม่อยากให้ไปมากก็เลยแล้วกูก็ไปสอบไม่คิดอะไรมากสึกติด อุ้ย สึกติดงงๆ แปลว่าอะไรแปลว่าเก่งไม่มึงคือเมืองน่านอ่ะมันเล็กมากเว้ยแล้วกูติดอ่ะกูก็ติดแหละแต่ถามว่าคนอื่นที่ติดอ่ะก็มีใครไปนะตอนนั้นกูก็เป็น1 คนในอเมริกาในจังหวัดน่านที่ไปอเมริกาในปีนั้นใช่แต่มันเอาแค่1 คน1 จังหวัด1 ประเทศเงี้ย no แบบกรุงเทพก็จะแบบ20 คนอะไรเงี้ยเชียงใหม่จะ5 คนดิเพน มันมีความตั้งของมันใช่แล้วกูก็ไปเสร็จแล้วก็พอได้ไปจริงๆก็ถ้าแค่ในเชิงของสมมติว่าเราไปเรียนถูกปะกูไปเรียนถูกไหมเพราะว่ากูไปแลกเปลี่ยนเนาะแล้วกูไปอยู่ในซีเนียร์เยียร์ปีสุดท้ายสิ่งที่เจอแล้วรู้สึกช็อกที่สุดคือประเทศเขาให้ความสำคัญกับกิจกรรมและการเรียนเท่ากันแล้ววันหนึ่งอ่ะปีนึงเขาจะมี3 เทอมเขาไม่ได้มี2 เทอมเหมือนไทยใน1 เทอมเขาเรียนอยู่ประมาณแค่5 ตัวถึง6 ตัวไม่เกินนี้เข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนบางโรงเรียนเรียน9 โมงเลิก5 โมงบางโรงเรียน8 โมงเลิกบ่าย 3ก็คือวันหนึ่งเรียนอยู่ประมาณแค่4 คลาสซึ่งหลังจาก4 คลาสเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมพวกชมรมมีป่ะมึงลองคิดว่าชมรมมีอะไรบ้างถ้าชมรมในไทยมีอะไรบ้างชมรมในไทยเหรอดนตรีนักศิลป์หมักอะไรเงี้ยแบบถ้ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะก็จะเป็นพวกแบบอะไรนะโตวาทีเนี่ยคือยิ่งใหญ่สุดแล้วอันนั้นคือกิจกรรมของโรงเรียนรัฐปะใช่ถ้าแต่นี่ไม่แน่ใจนี่ก็ไม่ได้เรียนอินเตอร์ไทยไม่รู้ว่าโรงเรียนในกรุงเทพมีกิจกรรมบ้างแต่คือที่อยู่อเมริกามันมีทุกอย่างในเชิงแบบที่มึงอยากจะทำอาทิเช่นฉันขี่ม้ามีไหมมีเนี่ยขี่ม้ายังมีเลยอ่ะขี่ม้ามีนี่คือกิจกรรมเสริมที่เขามีให้โรงเรียนนะขี่ม้าก็มีดื่มไวน์ชมรมไวน์ก็มีถ้าโรงเรียนใหญ่พอมันมีเว้ยมันมีจริงๆมันมีทุกอย่างเลยเว้ยแบบในเชิงของกิจกรรมอ่ะตัดไม้ก็มีตลกตะลุมโต๊ะก็มีร้องเพลงก็เข้าเวทีประสานเสียงดนตรีกีตาร์วาดรูปแล้วมึงทำอะไรกูทำอะไรเหรอตอนนั้นกูทำอะไรมึงวะกูเล่นกีฬาเลยกีฬาเหรอกูไปลงกีฬาเลยกูชอบกีฬาตอนนั้นก็กูไปก็มีท
track วิ่งมาราธอนมันเรียกว่า cross country ก็คือแบบข้ามประเทศถ้าแปลภาษาไทย cross country ก็คือมันวิ่งมาราธอนนั่นแหละแต่เป็นแบบมินิมาราธอนคือ half มาราธอนวิ่งประมาณแบบ20 โล no 5ไมล์ประมาณ8 โล 10 โลแถวนี้ประมาณ25 นาทีก็คือยิ่งวิ่ง10 โลภายในประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงให้ได้คือนั้นแหละ โอ้โหนั่นโหดมากเลยนะ แล้วก็คือวิ่งแบบไม่หยุดทุกคนวิ่งแบบวิ่งให้ตายแล้วไม่หยุดอ่ะอันนี้คือจำได้ว่าตอนนั้นที่วิ่งอ่ะกูคือลังท้ายคือน่าจะประมาณ30 นาที40 นาที30 นาทีคือลังท้ายคือมันวิ่งแบบไม่ได้วิ่งช้าๆวิ่งแบบไปสุดเพื่อให้ใครถึงก่อนชนะระดับหนึ่งวิ่งทีแบบ20 นาทีถึงแบบวิ่งกันยังไงนึกออกปะคือแล้วก็มันฝึกจริงจังคือฝึกกันทุกวันเขาไม่มีวันให้ไปปาร์ตี้หรอเพื่อนเขาก็ไปปาร์ตี้กันเวลาอื่นเขาไม่เวลาเหลือให้มึงทำเยอะมากแล้วก็มีการแข่งขันวิ่งทุกอาทิตย์เหมือนคือทุกโรงเรียนในประเทศเขาอ่ะเขาจะจัดกิจกรรมที่เป็นเหมือนแบบตรงกลางระหว่างเด็กอายุพอๆกันเพื่อที่จะแข่งขันเพื่อที่จะทำให้เด็กกลุ่มนี้มีอะไรทำแล้วเรียกว่าอะไรเหมือนหาอาชีพเป็นของตัวเองมันก็จะแข่งกันใช่มันก็จะแข่งกันเป็นอาชีพสปอร์ตตามอย่างที่ชมรมนั้นทำอันนี้แค่1 ซีซั่นอันนี้คือ1 เทอมถูกไหม1 เทอมเทอมต่อไปก็ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องกิจกรรมต้องมีกิจกรรมเพราะว่าแต่ละกีฬาแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ที่ตามฤดูกาลเพราะว่าถ้าอเมริกาอย่างเงี้ยสมมติว่าฤดูหนาวก็วิ่งไม่ได้แต่ฤดูหนาวก็จะมีอะไรมีสเก็ตบาสเกตบอลก็เล่นในร่มอย่างกูคือเล่นมวยปั้มเรสลิงสมัยนั้นก็ฝึกทุกวันฝึกอยู่ในจุดที่ว่าจันทร์ถึงเสาร์หยุดแค่วันอาทิตย์มันฝึกยังไงอยากรู้แบบตอนแรกสุดเลยแบบครั้งแรกที่แบบสมมติแบบเฮ้ยผมเป็นหน้าใหม่ครับพี่แบบสอนหน่อยผมอยากเรียนมากอะไรเงี้ยไม่มีใครใหม่ไม่มีใครเก่ามันมีอยู่2 กลุ่มคือจูเนียร์วาซิตี้กับวาซิตี้วาซิตี้คือนักกีฬาโรงเรียนจูเนียร์วาซิตี้คือเด็กฝึกมันก็จะมีการแข่งของ2 รุ่น เขาไม่แบ่งแยกเลยว่าใครใหม่ใครเก่าคุณอยู่กลุ่มนี้คุณต้องแข่งกับคนกลุ่มนี้ถ้าคุณวาซิตี้ก็คือคุณก็ต้องแข่งกับวาซิตี้แต่คือวาซิตี้เนี่ยมึงต้องเข้าอย่างต่ำ2 ปีแล้วคือปีแรกไปเป็นได้แค่จูเนียร์วาซิตี้อยู่แล้วก็คือเข้ามาปุ๊บต้องไปฝึกเหมือนกับคนอื่นเลยเหมือนเลยไม่มีการแบ่งแยกมึงลองนึกภาพนะวิ่งพอเรียนเสร็จใช่ไหมทุกวันนะกินข้าวเสร็จไปวอร์มอัพคือการวิ่งวันละประมาณ 2-3 ไมล์ก็ประมาณ5 โลวิ่ง5 โลเสร็จเข้าเวทต่อเข้าเวทเทรนนิ่งต่อก็จะมีคลาสบางครั้งก็คือเข้ายกอะไรยกทำบนไปเรื่อยใช่ไหมแค่เทรนนิ่งแค่วอร์มอัพมาเฉยประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งเสร็จอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งหลังต้องไปฝึกท่าไปฝึกท่าแบบไปฝึกท่าทีละท่าเสร็จแล้วต้องวัดน้ำหนักทุกวันกูจำได้ว่า2 อาทิตย์แรกที่กูฝึกอาทิตย์ที่ 3กูไม่สามารถขึ้นบันไดชั้น 2กูนอนได้กูต้องนอนชั้นล่างเพราะว่าขากูกับแขนกูไม่ไหวแล้ว